じゃん。ここもあるよ。もうちょい先か。どこなの？もうちょい先か。およそ700メートル先、右方向です。สวัสดีค่ะเพื่อนๆสโหนกำลังจะไปหาพี่กันนิกาค่ะเพื่อนๆตื่นเต้นจังเลยค่ะเพื่อนๆอยู่จังหวัดนากาโนะค่ะเพื่อนๆ出た？あれここかな？トラック、多分そこだ。あ、覚えてるそこ。いつもライブしてるから。トラック？左か。うん。ここかも、あそこ。違う？だって柿の木覚えてるもん。กันนิกาあ、これもうギリギリだね。ใช่ให้แกเก็บไว้ให้ไง あ、 แล้วแกก็ดูไลฟ์สดไง ไลฟ์สดก็บอกแต่ว่านี่นะพี่กันนิกาเขาทำงานมา ใช่ใช่これもあれやってる今あれな作るところ場所今さこっち忙しいからごめんね พี่กันนิกาไม่เป็นไรค่ะ ดูแล้วให้แกถ่ายแล้วไปปัด ใช่ให้แกถ่ายให้ก่อน ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็อีมาเอหิ้งอันไหนบีหิ้งให้แกมาดูหลังบ้าน เพราะว่าร้านน่ะแต่ว่าปะ มาใหม่ เอ๊ะหลังบ้านก็มีอ๋อตรงที่รถจอดใช่ไหมว้าว すげえ、こんなにあるの。すげえパパビデオ撮ってให้แกถ่ายให้ไงว้าすごいว้าป้าちゃんと顔映って เนี่ย โอ้ เขาตกกุไลเนี่ยช่วง すごいね。เดี๋ยวลูกไปเดี๋ยวยกไปเลยเนี่ย こんなにリンゴ取れたの。取れたの。คิวกักโชว์ด้วย ว้าป้าちゃんと撮っ ไม่ て หรอกนะ カメラ ลูกนี้อร่อยยังไม่หวานแต่ว่ามันไอ้นี่แล้วเป็นจูสือแล้วนะมันไม่ค่อยนี่นะเดี๋ยวไปยกไปอ่ะ จะซื้อกลับไปด้วยไง โอเคอันเนี้ยเอาไม่พี่ไปเอาหนึ่งกินแล้วลูกขึ้นไปข้างบนหน่อย すごいね。ยกไปวางอันนี้มันเป็นจูสือแล้วนะอีโมโนอีหมาวันไหนเดสึหมอยหมาที่ตะกุยที่บ้าママのスリッパやっていいお願いอันน่ะโมโกโมลิงโมยโมโกซื้อตรงโมโกเนี่ยนี่ในเราคือไรหมาคือว่าอันนี้มีเวลาคุยด้วยไปยุ่งนะเพราะเด็กเขาต้องไปส่งเนี่ยเลือดเอาแต่ว่าฟูจิอีมาโอชิคุเน่เลยสิอีมาว่าไซโงกะล่ะซามุยกะล่ะเนี่ยซามุยกะล่ะอันเนี้ย 何個あるの？リンゴ。 คิวกัชโช 何個？ เขาตัว 全部で何個？ โอ้いっぱいある何ヘッもっとよいっぱいよもうあもうこうそこもあるそうかもあるの。ある畑の近くよえこれがいいものがない ใช่ไปถ่ายลงไปด้วยไง แล้วหนูค่อยไปใส่ข้อความอะไรอีก ทำแบบง่ายๆดีกว่านะลองแบบง่ายๆเลย ง่ายๆเถอะ แต่แบบว่าเราก็ไม่เป็นไรพี่กันนิกาเดี๋ยว ไม่ของมันสวยแล้วพี่ก็ไม่มันของมันไม่ค่อยนี่ไงเราก็ไม่อยากจะให้ไปใช่ป่ะเดี๋ยวกินให้อิ่มนะ โอ้